Professions. Vocabulary. แพทย์ Doctor. แพทย์ ทนายความ Lawyer. ทนายความ สถาปนิก Architect. สถาปนิก ครู Teacher. ครู นักบัญชี Accountant. นักบัญชี โปรแกรมเมอร์ Programmer. โปรแกรมเมอร์ นักออกแบบกราฟิก Graphic designer. นักออกแบบกราฟิก นักจิตวิทยา Psychologist. นักจิตวิทยา พยาบาล Nurse. พยาบาล ทันตแพทย์ Dentist. ทันตแพทย์ เภสัชกร Pharmacist. เภสัชกร นักกายภาพบำบัด Physical therapist. นักกายภาพบำบัด นักชีววิทยา Biologist. นักชีววิทยา นักเคมี Chemist. นักเคมี สัตวแพทย์ Veterinarian. สัตวแพทย์ ผู้ประกอบการ Entrepreneur. ผู้ประกอบการ นักเศรษฐศาสตร์ Economist. นักเศรษฐศาสตร์ นักแปล Translator. นักแปล นักกล่าว Journalist. นักกล่าว นักแสดง Actor. นักแสดง ช่างภาพ Photographer. ช่างภาพ พ่อครัว Chef. พ่อครัว ช่างไฟฟ้า Electrician. ช่างไฟฟ้า ช่างประปา Plumber. ช่างประปา ช่างไม้ Carpenter. ช่างไม้ ช่างเครื่อง Mechanic. ช่างเครื่อง นักบิน
pilot, นักบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน flight attendant, พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เจ้าหน้าที่ตำรวจ police officer, เจ้าหน้าที่ตำรวจ นักดับเพลิง firefighter, นักดับเพลิง ทหาร soldier, ทหาร ผู้เชี่ยวชาญด้านไอที IT specialist, ผู้เชี่ยวชาญด้านไอที นักวิเคราะห์ข้อมูล data analyst, นักวิเคราะห์ข้อมูล นักโฆษณา advertiser, นักโฆษณา นักธรณีวิทยา geologist, นักธรณีวิทยา นักบินอวกาศ astronaut, นักบินอวกาศ นักวิทยาศาสตร์ scientist, นักวิทยาศาสตร์ ผู้พิพากษา judge, ผู้พิพากษา ทนายความรับรองเอกสาร notary, ทนายความรับรองเอกสาร ที่ปรึกษาทางการเงิน financial advisor, ที่ปรึกษาทางการเงิน วิศวกร engineer, วิศวกร นักโภชนาการ nutritionist, นักโภชนาการ คนขับรถ driver, คนขับรถ ผู้ช่วยห้องปฏิบัติการ lab assistant, ผู้ช่วยห้องปฏิบัติการ โค้ช coach, โค้ช นักร้อง singer, นักร้อง